ชายคนหนึ่งถูกสังหารระหว่างการจู่โจมของ FBI เนื่องจากเกี่ยวข้องกับการคุกคามต่อประธานาธิบดีไบเดนและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ เคลก โรเบอร์สันถูกยิงเสียชีวิตระหว่างการจู่โจมของสำนักงานสอบสวนกลางแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ FBI ในเช้าวันพุธชายชาวยูทาห์คนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตระหว่างการจู่โจมในเช้าวันพุธการจู่โจมดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการสืบสวนข้อกล่าวหาคุกคามประธานาธิบดีโจไบเดนและคนอื่นๆตามรายงานของเจ้าหน้าที่2 คนที่บรรยายสรุปเกี่ยวกับคดีนี้การสืบสวนเริ่มต้นขึ้นในเดือนเมษายนและหน่วยสืบราชการลับของสหรัฐได้รับการแจ้งจาก FBI ในเดือนมิถุนายนนอกเหนือจากการโพสต์ข่มขู่เจ้าหน้าที่กล่าวว่าชายที่ถูกสอบสวนบอกเป็นนายบนช่องทางออนไลน์ว่าเขากำลังวางแผนที่จะกระทำทางร่างกายคำขู่ดังกล่าวถือว่าเชื่อถือได้เจ้าหน้าที่กล่าว FBI ใน Salt Lake City กล่าวว่าการยิงเกิดขึ้นประมาณ 6:15 นาทีตามเวลาท้องถิ่นขณะที่เจ้าหน้าที่พิเศษพยายามปฏิบัติตามหมายค้นและเข้าจับกุมที่บ้านพักในเมืองโพรโว FBI ให้ความสำคัญกับอุบัติการกราดยิงทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่หรือสมาชิกหน่วยเฉพาะกิจของเราอย่างจริงจัง FBI ระบุในถ้อยแถลงตามนโยบายของ FBI เหตุการณ์ที่มีการยิงปืนอยู่ภายใต้การตรวจสอบของแผนกตรวจสอบของ FBI เนื่องจากเรื่องนี้ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการเราจึงไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะให้ข้อมูลแหล่งข่าวจากผู้บังคับใช้กฎหมายบอกว่าผู้ต้องสงสัยดูเหมือนจะเล็งปืนไปทางเจ้าหน้าที่จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ลั่นไกสวนออกไปและผู้ต้องสงสัยก็เสียชีวิตนายโรเบอร์สันเผชิญกับความผิด3 กระทงตามการร้องเรียนได้แก่การคุกคามระหว่างรัฐการคุกคามต่อประธานาธิบดีและการมีอิทธิพลขัดขวางและตอบโต้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลกลางโดยการคุกคามคำร้องเรียนดังกล่าวประกอบด้วยโพสต์ทางโซเชียลมีเดียที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของนายโรเบอร์สันที่ขู่ฆ่าประธานาธิบดีไบเดนและรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสรวมถึงเจ้าหน้าที่หลายคนที่เกี่ยวข้องกับการฟ้องร้องดำเนินคดีอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ชายคนนี้ถูกกล่าวหาว่าโพสต์ข้อความข่มขู่ประธานาธิบดีไบเดนและคนอื่นๆทางออนไลน์รวมถึงครอบครัวของไบเดนและอดีตประธานาธิบดีโอบามาวิดีโอที่บันทึกโดยเพื่อนบ้านแสดงให้เห็นการจู่โจมในระหว่างนั้นมีผู้เห็นแสงวาบออกมาจากตัวบ้านเพื่อนบ้านคนหนึ่งบอกกับแหล่งข่าวว่าพวกเขาได้ยินเสียงปืนประมาณ6 นัดและในที่สุดร่างของชายคนนั้นก็ถูกนำออกมาที่ถนนการร้องเรียนทางอาญาที่ยื่นฟ้องในศาลแขวงสหรัฐในรัฐยูทาห์รายละเอียดการคุกคามอย่างโจ่งแจ้งที่รวบรวมระหว่างการสืบสวนของ FBI กับเจ้าหน้าที่ของรัฐจำนวนหนึ่งผู้ต้องสงสัยชื่อเคลก เดลิว โรเบอร์สันเจ้าหน้าที่ยังไม่ยืนยันต่อสาธารณชนว่าชายที่ถูกสังหารคือชายที่มีชื่ออยู่ในคำฟ้องในโพสต์ออนไลน์ที่แสดงเจตนาสังหารนายไบเดนคำร้องเรียนระบุในโพสต์ลงวันที่6 สิงหาคมของนายโรเบอร์สันแสดงให้เห็นรูปถ่ายของผู้ต้องสงสัยกับปืนไรเฟิลระยะไกลและชุดพรางตัวที่เรียกว่ากิลลี่สูทในบรรดาโพสต์ที่ถูกกล่าวหาว่าสร้างโดยโรเบอร์สันนั้นมีโพสต์หนึ่งเผยแพร่เมื่อวันที่6 สิงหาคม3 วันก่อนกำหนดการเยือนของไบเดนตามคำร้องเรียนฉันได้ยินว่าไบเดนกำลังจะมาที่ยูทาห์ขุดเอาชุดพลางกิลลี่สูทตัวเก่าของฉันออกมาและปัดฝุ่นปืนสไนเปอร์ไรเฟิล M24 โพสต์ดังกล่าวระบุตามคำร้องเรียนซึ่งอ้างถึงโพสต์ว่าจงใจขู่จะฆ่าหรือก่อเหตุให้ได้รับบาดเจ็บจนถึงสังหารประธานาธิบดีไบเดนตามคำร้องเรียน FBI
ได้สอบสวนนายโรเบอร์สันเป็นเวลา5 เดือนในข้อหาคุกคามเจ้าหน้าที่รวมถึงเมอริก การ์แลนด์อัยการสูงสุดเลทิเทีย เจมส์อัยการสูงสุดนิวยอร์กและอัยการเขตแมนฮัตตันอัลวิน แบรกซึ่งทั้งหมดเป็นผู้ดูแลการดำเนินคดีทางอาญาหรือทางแพ่งกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากการร้องเรียนโรเบอร์สันเขียนในโพสต์โซเชียลมีเดียเมื่อเดือนมีนาคมว่าเขาจะเดินทางไปนิวยอร์กเพื่อเติมเต็มความฝันที่จะฆ่าแบรกโดยประธานาธิบดีมีกำหนดเยือนยูทาห์ในวันพุธเจ้าหน้าที่อาวุโสบรรยายสรุปให้ไบเดนทราบเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวในเช้าวันพุธเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวบอกกับแหล่งข่าวโฆษกหน่วยสืบราชการลับของสหรัฐกล่าวว่าหน่วยงานตระหนักถึงการสอบสวนของ FBI ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในยูทาห์ที่แสดงการคุกคามต่อเจ้าหน้าที่หน่วยสืบราชการลับและส่งต่อข้อสงสัยใดๆไปยัง FBI เรียบเรียงและแปลโดยวนาลี ฮันเตอร์